เคยไหมคะอยู่ดีๆก็รู้สึกว่าโลกนี้มันไม่ใช่ทั้งหมดอยู่ท่ามกลางผู้คนแต่รู้สึกเหมือนเป็นคนนอกมีทุกอย่างพร้อมแต่ลึกๆกลับรู้สึกขาดอะไรบางอย่างไม่ใช่ขาดคนไม่ใช่ขาดเงินแต่เป็นความรู้สึกว่าฉันกำลังหลงทางจากอะไรบางอย่างที่ลึกกว่านี้คุณไม่ได้บ้าคุณแค่เริ่มตื่นคุณไม่ได้แปลกคุณแค่เริ่มเห็นความจริงคุณไม่ได้ห่างไกลจากโลกคุณแค่เริ่มกลับมาใกล้ตัวเองบางคนรอบตัวคุณอาจจะไม่เข้าใจบางคนอาจจะหัวเราะเยาะเวลาคุณพูดถึงพลังงานจักรวาลหรือการตื่นรู้บางคนอาจพูดว่าเลิกคิดมากเถอะอย่ามโนเลยเธอเปลี่ยนไปมากแล้วนะแต่พวกเขาไม่รู้เลยว่าคุณต้องผ่านอะไรมาไม่รู้ว่าคุณร้องไห้กี่ครั้งกับคำถามที่ไม่มีคำตอบไม่รู้เลยว่าคุณพยายามยิ้มแค่ไหนทั้งที่ข้างในมันว่างเปล่าจนเจ็บแล้วจู่ๆคุณก็เริ่มสนใจเรื่องจิตวิญญาณเริ่มสนใจพลังงานจักรวาลการตื่นรู้หรือธรรมะโดยไม่มีเหตุผลชัดเจนทั้งที่เมื่อก่อนเรื่องพวกนี้ดูไกลตัวดูเหมือนนิทานหรือว่าความเชื่อแปลกๆคุณเริ่มสงสัยว่าเรามาเกิดทำไมเริ่มรู้สึกว่าโลกนี้ไม่ใช่ทุกอย่างเริ่มอยากรู้ว่าความรู้สึกที่มันแปลบอยู่ในใจมันคืออะไรกันแน่คุณเริ่มอยากอยู่เงียบๆมากกว่าฝืนอยู่ท่ามกลางเสียงคนเริ่มอยากเชื่อมกับอะไรบางอย่างที่มองไม่เห็นแต่รู้สึกได้บางคนเรียกสิ่งนี้ว่าความบังเอิญแต่วันนี้ The Key อยากบอกคุณว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยค่ะมันคือเสียงบางอย่างที่ไม่ได้ดังในหูแต่มันสั่นลึกในหัวใจมันคือเสียงเรียกที่รอคุณมาตลอดชีวิตเสียงเรียกจากอีกมิติหนึ่งมิติที่คุณจากมาก่อนจะมาเกิดและวันนี้คุณเริ่มได้ยินมันแล้วเสียงที่คุณกำลังได้ยินในใจตอนนี้มันไม่ใช่เสียงใหม่แต่มันคือเสียงเดิมที่เคยถูกกลบด้วยเสียงดังของโลกและเมื่อคุณนะคะเริ่มเงียบเมื่อชีวิตเริ่มบีบให้คุณหันกลับเข้าไปข้างในคุณก็จะเริ่มได้ยินเสียงนี้ชัดขึ้นเสียงที่ไม่ใช่คำพูดแต่เป็นความรู้สึกว่าใช่แม้จะไม่มีเหตุผลอธิบายเสียงที่คุณได้ยินในใจตอนนี้ไม่ใช่จินตนาการแต่มันคือเสียงเรียกจากอีกมิติหนึ่งเสียงที่กำลังพาคุณกลับบ้านที่ไม่ใช่บ้านหลังใดในโลกนี้แต่เป็นบ้านของจิตวิญญาณและคลิปนี้จะพาคุณกลับไปฟังเสียงนั้นอีกครั้งแบบที่คุณอาจไม่เคยได้ยินมันชัดขนาดนี้มาก่อนทำไมมันถึงเกิดขึ้นในตอนนี้บางคนนะคะไม่เคยอ่านหนังสือธรรมะไม่เคยรู้จักคำว่าตื่นรู้ไม่เคยเชื่อเรื่องกรรมชาติภพพลังงานจักรวาลหรืออะไรเลยทั้งนั้นแต่วันหนึ่งอะไรบางอย่างในชีวิตมันพังที่ไม่ใช่พังแบบแค่ผิดหวังธรรมดาแต่พังจนรู้สึกว่าฉันไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปแล้วมันอาจจะเป็นความรักที่คุณทุ่มสุดหัวใจแต่เขากลับทิ้งคุณไปดื้อๆมันอาจจะเป็นคนในครอบครัวของคุณได้จากไปโดยที่คุณไม่มีแม้แต่โอกาสจะร่ำลาหรือมันอาจจะเป็นแค่ความรู้สึกที่อยู่ดีๆก็หมดแรงหายใจทั้งที่ชีวิตภายนอกดูปกติดีทุกอย่างและนั่นแหละค่ะที่การเดินทางเริ่มต้นขึ้นเพราะเราจะเริ่มถามตัวเองว่าชีวิตคืออะไรเราเกิดมาทำไมมันต้องมีอะไรมากกว่านี้สิตอนที่โลกภายนอกเริ่มถล่มข้างในของเราจะเริ่มเงียบค่ะและในความเงียบนั้นจะมีบางอย่างกระซิบเบาๆว่าเธอจำได้ไหมว่าเธอคือใครเสียงเบาๆที่กระซิบว่าจำได้ไหมว่าเธอเคยเป็นแสงมาก่อนจำได้ไหมว่าเธอไม่ได้เกิดมาเพื่อเจ็บแต่เพื่อรู้จักรวาลไม่เคยเร่งเร้าไม่เคยแย่งซีนจากเสียงวุ่นวายในชีวิตแต่มันจะรอจนเราหมดแรงรอจนเรายอมวางรอจนใจเรายอมฟังเพราะบางทีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในโลกไม่ได้ปรากฏตอนที่เราสำเร็จแต่มันจะค่อยๆเปิดเผยตอนเราอ่อนแอจนต้องยอมรับความจริงและในวันนั้นเองค่ะที่คุณจะเริ่มเห็นว่า
สิ่งที่คุณเคยคิดว่าเป็นจุดจบแท้จริงแล้วมันคือประตูเราอาจจะไม่รู้ตอนนั้นหรอกนะคะว่าเสียงที่กำลังกระซิบในใจนั้นคืออะไรแต่เรารู้แค่ว่ามันอบอุ่นมันจริงมันไม่บังคับแต่ทำให้เรากล้าตื่นแล้ววันหนึ่งคุณจะหันกลับมามองช่วงเวลาที่เจ็บที่สุดในชีวิตด้วยความเข้าใจใหม่ว่ามันไม่ใช่บทลงโทษแต่มันคือเสียงเรียกจากอีกมิติที่บอกว่าเธอถึงเวลาแล้วนะกลับบ้านได้แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเรากำลังถูกเรียกให้กลับบ้านเวลาชีวิตมันเริ่มพังเรามักจะโทษตัวเองหรือว่าโทษโชคชะตาแต่จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ใช่การลงโทษแต่มันคือการเคาะประตูจากจักรวาลค่ะประตูที่เราเคยปิดไว้ประตูที่เราหันหลังให้มันมาตลอดเพราะเรามัวแต่ยุ่งกับโลกมัวแต่ใช้ชีวิตตามบทของคนอื่นมัวแต่พยายามเป็นคนเก่งเป็นคนดีเป็นคนที่เขารักจนเราลืมไปว่าเราก็มีบ้านในจิตใจตัวเองที่เงียบที่สงบและสว่างที่รอให้เรากลับไปหาเสมอสัญญาณของการถูกเรียกมันไม่ใช่เสียงดังหรือว่าลางสังหรณ์ลึกลับอะไรเลยค่ะแต่มันคือความรู้สึกเล็กๆที่อยู่ดีๆก็ไม่เหมือนเดิมอยู่ดีๆก็ไม่ได้อยากอยู่ในที่เดิมอยู่ดีๆก็เริ่มเบื่อความวุ่นวายอยู่ดีๆก็อยากอยู่คนเดียวอยากจะเงียบอยู่ดีๆก็ร้องไห้โดยไม่มีเหตุผลอยู่ดีๆก็อยากรู้ว่าเราเกิดมาทำไมนั่นแหละค่ะเสียงจากอีกมิติหนึ่งที่เริ่มดังขึ้นแล้วทำไมมันถึงเรียกว่าเสียงจากอีกมิติเพราะว่าเสียงนี้ไม่ใช่เสียงของเหตุผลไม่ใช่เสียงของความกลัวไม่ใช่เสียงที่คนส่วนใหญ่บนโลกจะได้ยินมันคือเสียงที่ไม่ใช่ของโลกนี้ค่ะไม่ใช่เสียงที่ได้ยินด้วยหูแต่มันได้ยินจากข้างในมันคือความรู้สึกบางอย่างที่อธิบายไม่ได้เหมือนความเงียบที่พูดกับเราเหมือนลมเย็นที่มากอดเราโดยไม่มีร่างเสียงนี้จะมาในช่วงที่เราไม่เหลือใครมาในตอนที่ไม่มีใครอยู่ข้างเราหรือมาในตอนที่เรากำลังตั้งคำถามกับชีวิตหนักที่สุดมันไม่ดังแต่มันชัดมันไม่เร่งแต่มันลึกมันไม่ใช่คำพูดแต่มันจะรู้สึกได้ว่ามันจริงเสียงนั้นไม่ได้บังคับมันไม่เคยผลักเราแต่มันจะค่อยๆเปิดบานประตูบางอย่างในใจของเราประตูที่พอเปิดออกเราจะเริ่มรู้สึกว่าความสุขจากภายนอกมันไม่พอแล้วเราจะเริ่มรู้สึกว่าความสำเร็จแบบเดิมมันไม่เติมเต็มอีกแล้วเราจะเริ่มรู้สึกว่าคนที่เราเคยอยากอยู่ใกล้อยู่ๆเขาก็ห่างไปเราจะเริ่มรู้สึกว่างานที่เคยรักอยู่ดีๆก็ไม่มีความหมายอีกแล้วมันเหมือนมีบางอย่างถอดปลั๊กความรู้สึกบางอย่างออกไปเพื่อจะเชื่อมเข้ากับปลั๊กใหม่ที่เชื่อมเข้ากับพลังบางอย่างที่ใหญ่กว่านั้นมากแล้วเราจะทำยังไงดีต้องไปนั่งสมาธิ10 วันต้องบวชต้องหนีเข้าป่าไหมเปล่าเลยค่ะแค่คุณนะคะฟังเสียงนั้นโดยไม่ปิดใจไม่กลัวไม่พยายามเงียบมันแค่นั้นคุณก็กำลังเดินกลับบ้านแล้วบางคนนะคะจะเริ่มฝันประหลาดบางคนจะเจอคนที่พูดประโยคที่เหมือนหล่นมาจากจักรวาลบางคนจะเจอหนังสือ1 เล่มเพลง1 เพลงหรือว่าคลิปนี้ที่อยู่ดีๆก็สั่นสะเทือนใจอย่างน่าเหลือเชื่อบางคนจะได้ยินเสียงนี้ตอนที่นั่งเงียบๆอยู่คนเดียวในห้องตอนที่ชีวิตดูเหมือนพังไปหมดแต่กลับรู้สึกว่าใจเราสงบอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนบางคนได้ยินเสียงนี้ตอนที่อยู่กลางธรรมชาติมองท้องฟ้ามองต้นไม้แล้วจู่ๆน้ำตาก็ไหลโดยไม่มีเหตุผลเพราะเหมือนมีบางอย่างปลุกเราขึ้นมาจากการหลับไหลที่ยาวนานบางคนได้ยินเสียงนี้หลังจากเหตุการณ์ที่สะเทือนใจที่สุดในชีวิตความตายความเจ็บปวดการพลัดพรากสิ่งที่เคยคิดว่าเป็นเคราะห์ร้ายกลับกลายเป็นประตูที่เปิดไปสู่อีกโลกหนึ่ง
โลกที่เรารู้ว่าเราไม่ใช่แค่ร่างกายนี้เราไม่ใช่ชื่อนี้ไม่ใช่ตำแหน่งนี้ไม่ใช่อดีตของเราแต่เราคือจิตวิญญาณที่กำลังตื่นขึ้นมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยค่ะมันคือจังหวะพอดีของเสียงเรียกเสียงที่ไม่ได้ดังมาจากใครแต่มาจากข้างในคุณที่ตื่นแล้วทำไมต้องเรียกว่าอีกมิติล่ะเพราะว่ามันไม่ใช่สิ่งที่วัดได้ด้วยสายตาค่ะแต่มันวัดได้จากระดับการตื่นรู้มันคือการที่เราเริ่มเห็นว่าโลกนี้มีอะไรมากกว่าเงินมีอะไรมากกว่าชื่อเสียงมีอะไรมากกว่าตำแหน่งมีอะไรมากกว่าชัยชนะมันคือการเริ่มมองจากข้างในแทนที่จะมองจากข้างนอกและมันไม่ใช่แค่มิติของพลังงานค่ะแต่มันคือมิติของความจริงที่ไม่มีใครเอาไปจากเราได้แม้เราจะไม่มีอะไรเหลืออยู่เลยก็ตามยกตัวอย่างให้คุณเห็นภาพนะคะคุณเคยเดินอยู่ในห้างแต่จู่ๆก็รู้สึกแปลกแยกเหมือนโลกนี้ไม่ใช่บ้านของคุณไหมนั่นแหละค่ะคือจิตวิญญาณที่เริ่มตื่นขึ้นคุณเคยนั่งฟังเพื่อนเมาส์กันเรื่องคนอื่นแต่ใจคุณเงียบไม่อยากยุ่งเกี่ยวไม่อินกับเขาอีกต่อไปไหมนั่นแหละค่ะคือจิตวิญญาณที่เริ่มถอนตัวจากพลังงานต่ำคุณเคยรู้สึกว่าคนที่เคยด่าคุณเคยทิ้งคุณกลับไม่โกรธเขาแล้วกลับอยากให้เขาพบแสงสว่างด้วยซ้ำไหมนั่นแหละค่ะคืออีกมิติที่จิตของคุณกำลังย้ายเข้าไปอยู่เสียงจากอีกมิติมันไม่ใช่แค่เสียงเรียกค่ะแต่มันคือการปลุกให้เราระลึกได้ว่าเรามาอยู่โลกนี้มากกว่าการดิ้นรนเพื่ออยู่รอดเรามาเพื่อเปลี่ยนแปลงโลกแม้แค่วันละนิดด้วยพลังงานแห่งความรักในใจเราและนั่นแหละค่ะคือจุดเริ่มต้นของคำว่าการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณไม่ใช่การหนีโลกแต่มันคือการตื่นเพื่อกลับมาอยู่กับโลกอย่างมีสติและก็มีหัวใจที่สว่างกว่าที่เคยเมื่อคุณนะคะฟังเสียงนั้นคุณจะเริ่มรู้ว่าคุณไม่เคยหลงทางเลยแค่ก่อนหน้านี้คุณยังไม่พร้อมที่จะฟังแต่ตอนนี้คุณเริ่มได้ยินแล้วและต่อจากนี้ไปทุกอย่างในชีวิตจะค่อยๆเรียงร้อยพาคุณกลับไปหาความสงบเดิมที่ไม่ได้อยู่ที่วัดไม่ได้อยู่บนยอดเขาแต่อยู่ในใจคุณตั้งแต่แรกแล้วทำไมฟังเสียงนี้แล้วเราถึงเปลี่ยนไปคุณอาจจะเริ่มสังเกตตัวเองได้ว่าคุณเปลี่ยนไปโดยไม่ต้องพยายามคุณอาจจะเริ่มรู้สึกว่าไม่อยากเถียงใครเท่าเมื่อก่อนอีกแล้วเดิมทีคุณอาจจะเป็นคนที่ต้องตอบกลับทุกคอมเมนต์ต้องเคลียร์ทุกความเข้าใจผิดต้องชนะให้ได้ในทุกวงสนทนาแต่ตอนนี้คุณกลับแค่พยักหน้าในใจแล้วเดินออกมาเงียบๆโดยไม่รู้สึกอะไรนั่นไม่ใช่เพราะว่าคุณยอมแพ้นะคะแต่เพราะคุณไม่อยากเสียพลังให้เรื่องที่ไม่คุ้มอีกแล้วคุณจะไม่สนุกกับการเอาชนะเคยไหมคะเวลาคุณได้โปรเจกต์ใหญ่ได้เงินก้อนโตมีคนชื่นชมมากมายแต่ในใจของคุณกลับว่างเปล่าคุณยิ้มแต่ไม่รู้ว่าจะยิ้มให้ใครคุณควรดีใจแต่เหมือนหัวใจไม่ได้รู้สึกร่วมด้วยเลยเพราะตอนนี้คุณเริ่มไม่สนุกกับการแข่งอีกแล้วแต่คุณอยากมีชีวิตที่รู้สึกจริงมากกว่าคุณจะไม่รู้สึกอยากแสดงความคิดเหนือใครเมื่อก่อนนะคะคุณอาจจะอยากเป็นคนที่พูดแล้วมีน้ำหนักอยากให้ใครๆเห็นว่าฉันก็รู้ฉันก็เก่งแต่ตอนนี้คุณกลับนั่งฟังเงียบๆคุณไม่จำเป็นต้องพูดให้มากเพราะคุณรู้แล้วว่าความลึกของจิตใจไม่ได้วัดกันที่เสียงดังหรือคำเยอะคุณจะไม่อินกับชื่อเสียงไม่อินกับตำแหน่งไม่อินกับเงินทองเหมือนเมื่อก่อนแล้วคุณอาจเคยตั้งเป้าว่าจะมีเงินล้านแรกต้องได้รางวัลต้องดังในวงการต้องขึ้นเวทีต้องเป็นที่รู้จักแต่ตอนนี้คุณเริ่มถามตัวเองว่าทั้งหมดนั้นมันเติมความว่างเปล่าในใจเราได้จริงไหมคุณเริ่มรู้สึกว่าความสงบในใจขณะล้างจานเล่นกับสุนัขเล่นกับแมวนั่งดูพระอาทิตย์ตก
มันลึกกว่าคำว่าสำเร็จที่เคยไล่ตามมาเป็น10 ปีหลายคนนะคะจะเข้าใจผิดว่าตัวเองหมดไฟแต่จริงๆแล้วคุณไม่ได้หมดไฟค่ะคุณแค่เริ่มมองเห็นไฟปลอมไฟที่เคยเผาใจเราให้วิ่งให้รีบให้เปรียบเทียบให้แข่งขันให้พิสูจน์ตัวเองให้ยิ้มตอนเศร้าให้แข็งแรงตอนอ่อนแอให้ยืนอยู่ในที่ที่ไม่ใช่เพราะกลัวจะไม่มีใครรักคุณเริ่มมองเห็นว่าหลายอย่างในโลกนี้มันไม่ใช่ของแท้แต่มันเป็นเพียงแค่หน้ากากที่สังคมสร้างให้เราเชื่อว่าต้องมีต้องได้ต้องเป็นจึงจะมีค่าแต่เสียงจากอีกมิติมันไม่ได้พาคุณหนีจากโลกค่ะแต่มันพาคุณกลับมาอยู่กับโลกอย่างเข้าใจคุณจะเริ่มรู้ว่าคนเราไม่จำเป็นต้องคิดเหมือนกันก็ได้ความสำเร็จของใครๆมันไม่ใช่มาตรวัดคุณค่าของเราความเงียบมันไม่ใช่ความอ่อนแอความอ่อนโยนไม่ใช่ความพ่ายแพ้การยอมให้คนอื่นเข้าใจผิดไม่ใช่การเสียศักดิ์ศรีแต่เป็นการพักใจตัวเองจากการต้องแบกทุกอย่างไว้ตลอดเวลาและต่อไปนี้นะคะจะเป็นตัวอย่างที่ The Key นำมาให้คุณได้มองเห็นภาพค่ะตัวอย่างที่ 1 พนักงานออฟฟิศที่เคยหมดไฟคุณเคยร้องไห้ในห้องน้ำตอนพักเที่ยงเคยรู้สึกเหมือนอยู่ผิดที่ผิดทางผิดชีวิตแต่วันหนึ่งหลังจากเหนื่อยจนล้มทั้งร่างคุณตื่นมาด้วยคำถามที่ว่าถ้าชีวิตมีแค่นี้แล้วเราทำเพื่ออะไรกันนั่นแหละค่ะคือเสียงอีกมิติที่เข้ามามันไม่ใช่เสียงนางฟ้าไม่ใช่แสงสีทองแต่มันเป็นความเงียบที่เตือนว่าพอได้แล้วนะเธอกลับมาเถอะตัวอย่างที่ 2คุณแม่บ้านที่รู้สึกเหมือนชีวิตหายไปกับการดูแลคนอื่นอยู่ๆวันหนึ่งตอนล้างจานมือเปลือยเปล่าหัวใจคุณสะอึกขึ้นมาว่าแล้วฉันล่ะไม่มีใครทำอะไรผิดแต่คุณรู้สึกเหมือนหายไปจากตัวเองและวันนั้นล่ะค่ะคุณจะเริ่มฟังเสียงหนึ่งที่พูดว่าเธอมีตัวตนที่คู่ควรแม้ไม่มีใครปรบมือให้เลยตัวอย่างที่ 3คนหนุ่มสาวที่เคยตั้งเป้าหมายไว้สูงคุณเป็นคนเรียนเก่งทำงานเก่งเป็นความหวังของบ้านแต่ทำไมถึงรู้สึกเหนื่อยง่ายท้อไวเครียดตลอดเวลาเพราะคุณไม่ได้ใช้ชีวิตตามเสียงของตัวเองเลยแต่ใช้ชีวิตเพื่อให้ใครบางคนภูมิใจแล้ววันหนึ่งพอคุณฟังเสียงนั้นในใจจริงๆมันจะพูดว่าเธอมีสิทธิ์ที่จะเบาและมีความสุขในแบบของเธอได้นะเสียงนี้จะพาเราไปไหนเสียงนี้จะไม่พาคุณหนีจากโลกแต่มันจะพาคุณกลับมาหาตัวเองค่ะไม่ใช่ตัวตนที่โลกบอกให้เป็นไม่ใช่บทบาทที่สังคมเขียนให้คุณแต่คือตัวคุณจริงๆที่ไม่ต้องแสดงไม่ต้องแซงไม่ต้องสร้างไม่ต้องเปรียบเทียบกับใครคุณอาจเริ่มรู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องฉลาดที่สุดไม่ต้องเก่งที่สุดไม่ต้องเป็นคนที่ทุกคนชอบเพราะคุณเริ่มเป็นธรรมชาติของตัวเองมากขึ้นทุกวันคุณจะเริ่มหายใจได้ง่ายขึ้นแม้ยังอยู่ในปัญหาเดิมๆเพราะใจคุณเริ่มเบาแม้โลกจะยังหนักคุณจะเริ่มรู้สึกว่าความเงียบมันไม่ได้น่ากลัวความว่างไม่ได้ไร้ค่าความธรรมดากลับงดงามอย่างประหลาดเพราะเสียงนี้จะค่อยๆพาคุณกลับไปเชื่อมกับจิตเดิมแท้ค่ะจิตที่ไม่ได้เป็นหญิงหรือว่าเป็นชายไม่ได้ถูกจำกัดด้วยวัยไม่ได้ถูกจำกัดด้วยวุฒิไม่ได้ถูกจำกัดด้วยศาสนาแต่เป็นจิตที่เคยอ่อนโยนเคยเปล่งแสงก่อนที่โลกจะเข้ามาทับถมจนคุณลืมว่าคุณเป็นใครเสียงนี้จะพาคุณกลับไปจำได้ว่าคุณไม่ได้หลงมาเกิดแต่คุณสมัครใจมาเกิดเพื่อทำภารกิจบางอย่างมันไม่ใช่ภารกิจยิ่งใหญ่แบบเปลี่ยนโลกทั้งใบแต่มันจะเป็นภารกิจเล็กๆที่เปลี่ยนคนรอบตัวด้วยหัวใจที่คุณถืออยู่มันอาจไม่พาคุณไปสู่คำตอบในทันทีแต่คุณจะรู้สึกว่าแม้ยังไม่รู้ปลายทางแต่คุณก็ไม่หลงทางอีกต่อไปเ
สียงนี้จะไม่พาให้คุณแน่ใจในทุกอย่างแต่มันจะทำให้คุณมั่นใจพอที่จะก้าวต่อแม้ในวันที่ยังมืดแม้ในวันที่มองไม่เห็นทางคุณก็ยังรู้ว่าข้างในฉันมีแสงอยู่และมันจะพาฉันไปถึงจุดที่ฉันต้องไปให้ได้ยกตัวอย่างให้คุณได้เห็นภาพนะคะบางคนลาออกจากงานเงินเดือนสูงโดยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะทำอะไรต่อแต่ใจกลับเบาและก็มั่นอย่างบอกไม่ถูกเพราะลึกๆเขารู้ว่าเส้นทางที่ใช่กำลังรออยู่ข้างหน้าบางคนเลือกให้อภัยทั้งที่ไม่เคยได้รับคำขอโทษเพราะเขารู้ว่าการถือไว้ไม่ได้พาเขาไปไหนเลยแต่การปล่อยคือการเดินทางต่ออย่างอิสระบางคนเลือกเดินออกจากความสัมพันธ์ที่ทำร้ายไม่ใช่เพราะเขาไม่รักอีกฝ่ายแต่เพราะเขาเริ่มรักตัวเองเป็นครั้งแรกในชีวิตเสียงจากอีกมิติไม่ใช่เสียงที่จะพาคุณไปไกลแต่มันจะพาคุณกลับบ้านกลับมาหาความจริงในใจกลับมารู้ว่าเราเกิดมาเพื่อเป็นเราไม่ใช่สำเนาของใครไม่ใช่หน้ากากของความสำเร็จไม่ใช่ทาสของความกลัวแต่คือแสงเล็กๆที่ถูกส่งมาให้โลกใบนี้สว่างขึ้นอีกนิดสิ่งที่เปลี่ยนไปไม่ใช่โลกค่ะแต่เป็นแว่นตาที่คุณใส่มองโลกต่างหากเมื่อฟังเสียงนี้ไปเรื่อยๆคุณจะเริ่มละบางอย่างโดยไม่ฝืนเริ่มยอมบางอย่างโดยไม่รู้สึกแพ้เริ่มถอยออกมาโดยไม่รู้สึกผิดเริ่มนิ่งลงโดยไม่ต้องหนีไปไหนเพราะคุณกำลังปลดเปลื้องตัวเองปลดจากบทบาทที่ไม่ใช่คุณแล้วก็กลับมาเป็นตัวคุณที่แท้จริงที่ไม่ต้องเก่งที่สุดไม่ต้องถูกรักที่สุดแต่เป็นอิสระที่สุดเสียงจากอีกมิติจะไม่ตะโกนให้เราตื่นแต่มันจะกระซิบให้เราฟังว่าเธอไม่ต้องเป็นอะไรเลยแค่เธอเป็นเธอก็พอแล้วและเมื่อคุณฟังนะคะคุณจะเริ่มกลับบ้านทีละก้าวทีละก้าวด้วยหัวใจที่เบาขึ้นในโลกเดิมที่คุณมองต่างออกไปแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเสียงนี้คือของจริงบางครั้งนะคะเสียงนี้อาจจะมาในรูปแบบที่เราไม่คาดคิดอาจจะเป็นความรู้สึกสงบที่แทรกเข้ามาในใจอาจจะเป็นคำถามที่วนเวียนในหัวหรือบางทีอาจจะเป็นความเจ็บปวดลึกๆที่เราต้องเผชิญเสียงที่แท้จริงไม่ได้ดังสนั่นหวั่นไหวหรือเร่งรีบแต่มันจะเงียบและก็มั่นคงเหมือนลมหายใจที่ค่อยๆเข้าไปลึกทุกครั้งและบอกเราว่านี่แหละคือทางเดินของใจคุณจะเริ่มสังเกตได้ว่าเมื่อใดที่คุณเชื่อฟังเสียงนี้คุณจะรู้สึกว่าใจของคุณเบาลงแม้สถานการณ์จะไม่เปลี่ยนไปในทันทีแต่ภายในคุณจะรู้สึกมั่นคงและก็กล้าหาญขึ้นเมื่อใดที่คุณปฏิเสธเสียงนี้คุณอาจจะรู้สึกว้าวุ่นรู้สึกท้อแท้หรือเหมือนมีอะไรบางอย่างขาดหายไปเหมือนคุณกำลังเดินบนเส้นทางที่ไม่ใช่ของคุณเองเสียงนี้จะเป็นเหมือนเข็มทิศภายในค่ะเข็มทิศที่ไม่เคยหลอกเราลองถามตัวเองดูง่ายๆนะคะว่าเมื่อฉันฟังเสียงนี้ฉันรู้สึกยังไงฉันรู้สึกสงบไหมหายใจได้เต็มที่ไหมรู้สึกกดดันหรือว่าอึดอัดไหมฉันพร้อมจะเดินตามเสียงนี้แม้มันจะยังไม่ชัดเจนทั้งหมดไหมถ้าคำตอบของคุณคือหัวใจรู้สึกเปิดกว้างนั่นแปลว่าเสียงนี้คือของจริงค่ะของจริงที่กำลังเรียกคุณกลับบ้านจงจำไว้ว่าการเดินทางกับเสียงนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเสมอไปค่ะแต่มันเป็นการเดินทางที่คุ้มค่าเพราะมันจะพาเราไปพบกับความสงบที่แท้จริงความรักที่ไม่ต้องการคำตอบและความเป็นตัวเองที่ไม่ต้องปิดบังในวันที่คุณรู้สึกสับสนหรืออยากจะหยุดเดินให้คุณนะคะหันกลับมาเงียบๆฟังเสียงหัวใจเพราะนั่นคือของขวัญจากจักรวาลที่อยากจะบอกว่าเธอไม่ได้เดินอยู่คนเดียวทุกก้าวที่ก้าวคือก้าวที่สำคัญแค่เชื่อใจตัวเองและก็ก้าวต่อไป
คุณไม่ใช่คนหลงทางค่ะคุณแค่หลงลืมถนนสายเดิมที่เคยเดินมานานก่อนที่คุณจะเกิดคุณไม่ได้เริ่มต้นช้าคุณแค่เพิ่งตื่นในจังหวะที่หัวใจพร้อมจะฟังเสียงที่คุณได้ยินอาจไม่ดังแต่มันจะอ่อนโยนมั่นคงและรักคุณอย่างไม่มีเงื่อนไขมันไม่เคยจากไปแต่มันจะเฝ้ารอแค่คุณจะกล้าหยุดฟังไหมเพราะการตื่นรู้ไม่ใช่เรื่องที่ยิ่งใหญ่แต่มันเริ่มจากจุดเล็กๆในใจที่วันหนึ่งเราไม่อยากหนีตัวเองอีกต่อไปแล้วเราเริ่มอยากอยู่เงียบๆกับตัวเองเราเริ่มถามคำถามที่ไม่มีใครตอบได้และเรายอมรับว่าความว่างเปล่าที่เราเคยกลัวมันคือพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่จักรวาลใช้พูดกับเราเสมอถ้าคุณกำลังฟังอยู่ตรงนี้และรู้สึกเหมือนเสียงนี้มันกำลังพูดกับคุณขอบคุณที่ยังไม่ปิดใจขอบคุณที่ยังฟังแม้บางคำจะยังไม่เข้าใจทั้งหมดแต่หัวใจของคุณเข้าใจมากกว่าที่คุณคิดค่ะและนั่นคือเหตุผลเดียวที่คุณยังเดินอยู่บนเส้นทางนี้ไม่ล้มแม้คุณจะร้องไห้ไม่รู้กี่ครั้งแล้วก็ตามโลกนี้อาจจะไม่อ่อนโยนเสมอแต่เสียงในใจของคุณอ่อนโยนกับคุณเสมอค่ะอย่าลืมหันกลับไปฟังมันและถ้าคลิปนี้ทำให้เสียงนั้นชัดขึ้นนิดเดียวนั่นก็คือการกลับบ้านอีก1 ก้าวแล้วค่ะหากคลิปนี้สะกิดบางอย่างในหัวใจคุณและหากคุณอยากให้ใจใครสักคนได้ยินเสียงในตัวเองอีกครั้งคุณอาจจะแชร์คลิปนี้ไปเงียบๆแบ่งปันเมื่อใจคุณพร้อมไม่ต้องรีบเพราะบางเสียงจะส่งถึงกันเองเสมอในเวลาที่จักรวาลเห็นว่าถึงเวลาแล้วเหมือนการทิ้งแสงเล็กๆเอาไว้กลางคืนมืดให้เขาได้เห็นทางกลับบ้านขอบคุณที่คุณยังอยู่กับความเงียบที่เต็มไปด้วยความหมายค่ะขอบคุณจักรวาลที่นำพาให้เราได้มาเจอกันและนำพาคุณมาเจอคลิปนี้ในเวลาที่ใช่ในเวลาที่คุณต้องการมันที่สุดด้วยรักและปรารถนาดีคลิปนี้เดคีขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ